สวัสดีทุกคนนะผมขอต้อนรับเข้าสู่เปิดจอรอรีและเราอยู่กับ Dare You to Date EP ที่2นะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเรามารีแคปกันตอนท้ายเหมือนเดิมนะครับไปมีชื่อระบุด้วยคืออ๋อรูปที่เขาให้มาใช่ปะอร่อยแชมป์ ฮัลโหลไอ้แชมป์มึงส่งจดหมายมาทำไม มึงแกล้งเฮียอะไรกู มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยต้า มึงจะเล่นกูใช่ปะมึงอยู่ไหน คนต่อไปเหรอที่จะโดนอะไรเงี้ย พบยานอนหลับมิดาโซแลมอยู่ในแก้วแล้วก็ขวดเหล้าค่ะ ยาน่าจะถูกใส่ตั้งแต่ในขวด เพราะว่าเราเจอยาตัวนี้อยู่ในแก้วของทุกคนเลยค่ะ คนชงเหล้าไง แล้วแก้พวกเนี้ยมีแค่ แต่ ร ว่า อย เขา นิ้วมื หาย อของ ไป เด็ก ช่วงหนึ่ เจ็ ง ดคนใช่ไหม ใช่ค่ะ ทรงเนี้ยโหฆาตกรรมชัด อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป ยังไงต้องรอผลจากนิติเวชก่อน ๆสมมติฐานนี้ครับสารวัตรผมว่าคนที่วางยาเนี่ยต้องวางผลเลยแน่ สรุปคุณไม่ได้ใช้ยาเสพติดจริงๆใช่ไหม ไม่ได้เล่นครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวยังไงให้ช่วยเดี๋ยวแจ้งอีกที ยินดีค่ะสารวัตร ทั้งหมด อัน ที่ นี้ ผมจดอยู่ เอกสารนะคะ ถ้าจะง่วงขนาดนั้นก็ไปนอนไหม ๆงั้นผมไปนอนแล้วนะ สารวัตรมองอะไรขนาดนั้นนะคุณเป็นคนบอกผมเองนะให้ผมไปนอนอ่ะ รู้จักคำว่าประชดไหมครับ นี่เป็นเวลาทำงาน ทำไมไม่ไปหาข้อมูลต้าเพิ่ม ฮัลโหลครับ หมดไปผู้กองนะครับ ผมรบกวนหาข้อมูลของเด็กที่ชื่อต้าให้หน่อยได้ไหมครับ ผมว่าไอ้เด็กคนนี้มันน่าสงสัย ได้ค่ะ ผู้กองมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ฝากถามสายสืบเกี่ยวกับยาที่อยู่ในพื้นที่ให้หน่อยได้ไหมครับ ผมคิดว่าไอ้เด็กพวกนี้มันน่าจะเล่นยา คือเขามี แต่ผ เน็ ย ตเวิร์กของ ว่ เขาหมด ยจก แล้ว ไหน รับทราบค่ะ ฝากด้วยครับ ผมไปนอนได้แล้วใช่ไหมครับสารวัตร นี่คุณใช้ปากสั่งคนอื่นเลยเหรอ อ้าวทีมเวิร์กเองครับสารวัตรรู้จักบ้างไหมครับการแบ่งงานเนี่ย แล้วถ้าผมจะใช้ปากผมทำงานเนี่ย มันจะทำไมล่ะครับ แปลก ในเมื่อปากของผมเนี่ย มันดีขนาดเนี้ย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสารวัตรผลนิติเวชออกแล้วนะคะ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไป ๆไม่ได้นอนหรอก ถ้าอยากไปฟังผลนิติเวชอะก็ตามมาเดี๋ยวจะไปนอนก็ได้นะผมไม่ว่า ฮะพี่สะมัน ก็ให้ผมไปด้วยไม่ใช่เหรอ ก็ขับรถตัวเองไปดิ ไม่มีรถเลยไงบอกไว้ก่อนนะ ให้ตายไงผมไม่นั่งมอไซค์กับคุณ ผมจะขับเอง
รถติดนะ แล้วใครบอกล่ะครับว่าให้สารวัตรไปกับผมอะคุณรู้ไหมปี 2025 เนี่ย มันเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ขอโทษนะ บอกผมเพื่อ ไปด้วย ใช้รถเยอะเนี่ย โลกก็ยิ่งร้อนนี่ครับ ตำรวจที่ดีเนี่ย ต้องรู้จักหลักโลก ใช่ไหมครับสารวัตร ทำไมข้ออ้างเหรอพี่สาวเต็มเหนียวไปเลยพี่ ดีครับหมอ สวัสดีครับ ขอโทษทีนะครับสารวัตรที่ผลออกมาช้าหน่อย พอดีแผนกนิติเวชของเราเล็ก หมอเลยมีแค่นี้ครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วผลตรวจว่าไงบ้างครับหมอ ผมตรวจเจอสาร 3 ชนิดในเลือดของผู้ตายนะครับ โซเดียมไทโอเพนทอล แพนโคโรเนียมโบรไมด์ และโพแทสเซียมคลอไรด์ครับ ซึ่งสารทั้ง 3 ชนิดนี้ใช้สำหรับนักโทษประหารครับ สาเหตุการเสียชีวิต ภาวะหัวใจล้มเหลว หมายความว่าไงครับ สารทั้ง 3 ชนิดนี้เป็นยาเฉพาะที่ใช้ในวงการแพทย์เท่านั้นครับ เพราะต้องควบคุมและใช้แค่ปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็นี่ครับ มีรอยเข็มที่แขนของผู้ตาย จากสภาพรอยน่าจะเกิดขึ้นไม่นานก่อนผู้ตายเสียชีวิตครับ แสดงว่าคนร้ายฉีดยา3 ชนิดนี้เข้าไปในร่างกายปุยฝ้ายถูกไหมครับ ครับ และฉีดเกินปริมาณที่กำหนด จากที่ตรวจผมถือว่าเป็นเหตุฆาตกรรมครับ เวลาเสียชีวิตเที่ยงคืน15 ถึงตี 1ไอเด็กพวกนี้แจ้งตอนไหนนะครับ ตี แปลว่าเด็กๆเรียกรถพยาบาลก่อน ใช่ครับ ตอนได้รับแจ้งทีมฉุกเฉินเราก็รีบออกทันทีครับ 2 แต่ว่า คุณเป็นหมอนิติเวชไม่ใช่เหรอครับ ครับ หมอเรามีน้อย เราเลยต้องไปช่วยแผนกต่างๆด้วยครับ ในคืนที่มีโทรแจ้งเหตุมา ผมก็เป็นคนรับสายเองครับ เธอน่าจะโทรมาประมาณตอนตี 1เศษๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ เธอเหรอครับ แปลว่าคนที่โทรมาเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ใช่ครับ เป็นเสียงของผู้หญิง มันแอบจำไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วใครเป็นคนเรียกรถพยาบาลวะ ผู้หญิงมีอยู่2 คน3ไม่ให้ไม่เราพูดตาย เห็นเชอรี่บอกต้นกล้าเป็นคนเรียกไม่ใช่เหรอ ผมว่าเด็กๆอาจจะแค่สับสนและให้การผิดก็ได้ครับ ให้การผิด หรือว่าตั้งใจให้ข้อมูลผิด แป๊บนะโทรไม่ได้ละมันต้องมีจริงว่ะอ๋อทบทวน จริงเหรอ นี่ไง แต่มันเขียนว่าเบลเรียกรถพยาบาลไม่ใช่เหรอทำไมเขียนไว้อย่างเงี้ย ผู้หมวดปลายแจ้งมาว่าต้ายังติดต่อไม่ได้ครับ แต่ถ้าอยากรู้ความจริงไงว่ามันปั่นหรือเปล่า ต้องไปเคียงคำตอบจากเชอรี่ แกอยู่ไหนอะแล้ววันนี้ที่ตำรวจถาม แกได้บอกอะไรไปปะ งั้น เย็นนี้มาเจอกันไหม ร้านเดิมนะ เชอร์ ทำไมมาเร็วจัง ไปกินข้าวกัน เชี่ยแชมป์เอา
เอานะอย่าเพิ่งไปคิดมากเลย ชิวๆเข้าไว้ โอ๊ยใครจะไปชิวลงล่ะ ไม่ได้มีพ่อเป็นนักการเมืองแบบแชมป์ซะหน่อย วันเนี้ยตำรวจเพิ่งโทรมานะว่าจะมาหาด้วย ฮะ มาหาเพื่อ ไม่รู้ บอกแค่ว่าให้เราอยู่ที่นี่อย่าไปไหน แชมป์ให้พ่อแชมป์ช่วยเราหน่อยไม่ได้หรอ เรากลัว กลัวทำไม ชั่วสาว เจอไม่ทำไมผิดซะหน่อยนี่ แชมป์ก็รู้ว่าเราขี้กลัวจะตาย ถ้าตำรวจถามนู่นถามนี่ขึ้นมา แล้วเราตกใจเผลอพูดอะไรมั่วๆไปทำไงอ่ะอืม มายังไอสัตว์ จะได้เคลียร์กันให้รู้เรื่อง ต้าส่งมาเหรอ เมื่อเช้ามันโทรมาบอกว่าได้จดหมายอะไรมาก็ไม่รู้อะแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ เอาแต่ด่า แล้วก็ให้เราไปหาที่ร้านด้วยอะไม่รู้แม่งดีดยาหรือเปล่า แล้วก็พูดเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้อะเอาแต่พูดเรื่องแบบทูตออแดตลอดเลย โอเค เมื่อไหร่จะมาเนี่ย นั่นดี เราหิวแล้วด้วยอ่ะ หรือว่าเราไปหาอะไรกิน สวัสดีครับ ก็มาดิครับ คุณตำรวจไม่อะไรกับเพื่อนผมมากปะครับเนี่ยที่บอกให้รออะ แค่ขอความร่วมมือในการสืบคดีเนี่ย ต้องโมโหด้วยเหรอครับ ผมจะถามอีกรอบนะครับ ใครเป็นคนโทรแจ้งโรงพยาบาลในคืนเกิดเหตุ ก็ต้นกล้าไงคะ แต่โรงพยาบาลบอกว่าเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ เสียงหวานๆ ดูอายุน่าจะประมาณ 20 เสียงนิ่ม ผมจด ๆ ดู ผิด ท่า เหรอ ทาง วะ ขี้กลัวนะ ผมฟังแล้วนี่ คล้ายคุณเหมือนกันนะครับ สรุปใครโทรครับ คนโกหกเนี่ย ดูออกไม่ยากหรอกนะครับ พวกผมอาจจะสับสนก็ได้นี่ครับ ใช้เรื่องโทรคุณต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ด้วยครับ ใครโทรเนี่ย สุดท้ายแล้วก็เป็นเพื่อนผมไม่ใช่เหรอครับ ที่โทรไป ก็มันมีคนพูดไม่ตรงกันเนี่ยครับ ก็เลยต้องมาหาคำตอบนี่ไงถ้าคืนวันเกิดเหตุและสับสนเนี่ย พอเข้าใจได้ แต่วันนี้ยังไม่มีสติหรอกครับ ขอโทษค่ะ หนูเป็นคนโทรเอง พอดีหนูสับสน แล้วมีอะไรอีกไหมครับ ที่ไม่ได้พูดความจริงเนี่ย ไม่มีค่ะ แล้วพวกคุณสองคนได้โทรหาเพื่อนที่ชื่อว่าต้าหรือเปล่าครับ ต้ามาทำไมอะนี่ต้องไปหามันอีกแล้วเหรอ ถ้าผมรู้นะว่าพวกคุณกำลังปิดบังเบาะแสอะไรอยู่อะผมจะดำเนินคดีในข้อหาขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ ส่วนคุณน่ะ ผมไม่สนใจนะครับ พ่อคุณคือใคร ใหญ่มาจากไหน แต่ใครทำตัวน่าสงสัยอะผมดำเนินคดีหมด แล้ววันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมใจดีด้วย ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ต้านเพ้ออะไรของมัน มันโทรมาบอกผมว่ามันได้จดหมาย มันบอกว่าผมมาส่งจดหมายไปแกล้งมันทั้งที่ผมไม่ได้ท จดหมายอะไร ำไม่รู้ เห็นมันบอกว่าจดหมายทูตออแดอะไรสักอย่างน่ะ เล่าให้มันรู้เรื่องนะครับ ถ้าไม่รู้เรื่องอะจับสอบสวนใหม่หมดเนี่ยแหละ แชมป์บอกคุณตำรวจเขาไปเถอะ ยังไงเราก็ไม่เกี่ยวอะไรอยู่แล้ว ผมจะบอกพวกคุณก่อนนะครับ ว่าเรื่องเนี้ยพวกผมไม่เกี่ยว ถึงไอ้ต้ามันจะเนิร์ดแต่ที่มันใส่แว่นแบบนั้นน่ะเพราะมันจงใจปิดบังความเฮี้ยที่มันเป็นเสียงผู้หญิง แรกๆอ่ะมันก็อ้างว่าช่วยเขาติวสอบ แต่พอติวเสร็จ มันไม่ได้ปล่อยผู้หญิงกลับบ้าน แต่มันลากผู้หญิงเข้าโรงแรม คนแรกที่น่าสงสัยเรื่องของการใช้ยาปะเพราะว่า
มีโอกาสสูงสุดว่าการเล่นยาแล้วมียาอยู่ในครอบครองอะไรเงี้ย ถ้าคนไหนยาก มันก็จะแอบใส่อะไรเข้าพี่ มันถ่ายคลิปทุกคนที่เคยมีอะไรด้วยเก็บไว้หมดเลย ก็เลยไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าพูดอะไร เวลามันเมาอ่ะ แม่งก็เอาเรื่องพวกนี้มาโม้ในวงเล่า แต่หน้าแม่งเนิร์ดไง ใครจะรู้เพราะมันเป็นแบบนี้ มันนัดให้ผมไปเคลียร์ที่ร้าน แต่ผมไม่ไป เพราะแม่งบ้า ใครจะว่างส่งจดหมายให้มันวะ เพื่อนคุณนัดคุณไปที่ร้านไหน ดิ้งมีไงร้านประจำของเหล่าเวนเจอร์อะ นี่พวกมึงเลิกเบียวดิ เฮ้ยเดี๋ยวงี้แสดงว่าผมกับเชอรีนก็พ้นข้อกล่าวหาแล้วใช่ อาจจะยังนะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับ อะไรของพวกคุณวะ คุณเรียกผมมาสอบสวนนอกรอบ ผมก็ให้ข้อมูลหมดแล้วนี่ทำไมไม่ทำตามที่บอกวะเป็นตำรวจภาษาอะไรเนี่ย วันนี้พวกผม2 คนแค่มาเก็บข้อมูลเฉยๆ ใช่ไหมครับสารวัตร แล้วก็ไม่มีใครบอกด้วยว่าคุณ2 คนเนี่ยจะพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ถ้าพวกคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยนี่ ใช่ไหมครับ จนกว่าจะหาฆาตกรตัวจริงได้อะพวกคุณทุกคนก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหม มีเกาะแขนกันด้วย ผมว่ากลิ่นไม่ค่อยดีแล้ว ก็ว่าทำไมดูไม่ค่อยเสียใจแล้วเลย แฟนตายทั้งคนนะเว้ย พ่อนักการเมืองมันไม่สอนอะไรเลยวะ อื้อหือดูนิสัย แกล้งให้มัน นาง เสียใจ ก่อ นิ น ดหน่อยก็ได้ กบเกิดเรื่องกิ๊กเนี่ย นางไม่แคร์โลกอยู่แล้ว แม่งเลย เอ้ยเป็นไรวะเพื่อนเครียดเหรอวะช่วงเนี้ยเฮ้ยมึงดูดิ ตัวใหม่ ขาวโบ๊ะเลย แก้เครียดหน่อยเว้ย สบายลมหน่อยก็ดีวะ ได้เดี๋ยววะไปจัดให้ คุณครับพอดีเพื่อนผมสนใจครับ รับจ็อบนอกสถานที่ป่ะครับ โคตรโคตรชายเย็นๆพี่สาว เดี๋ยว มีถุงใช่ไหม ไม่มี ใครมันจะมี ไม่มีก็ไม่ทำ กูซื้อแล้ว มึงต้องทำจะเอาเพิ่มเท่าไหร่10,000พอไหม ไม่ได้อยากได้เงิน อยากได้ความปลอดภัย เนิร์ดแบบเนี้ยไม่รู้จักคำว่าเซฟเซ็กหรอ 30,000พอไหม ไม่ต้องขายอีกหลายวัน งั้นก็ให้สดครั้งหนึ่ง ใส่ถุงครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปขอจากเพื่อนแป๊บ เรื่องมาก ว้าเขาก็หนีแล้วปะได้เงินแล้วอ่ะ บิดไปเลยจบ มึงเป็นใคร จะทำอะไรกู อย่าเข้ามานะ ช่วยด้วย ไ
ใครวะฮะ Food over there. ทูนกูยอมแล้วทูน มึงคืนปุยฝ้ายใช่ไหม กูไม่ได้ทำใช่ไหมกูบอกว่ากูไม่ได้ทำเดี๋ยวก่อนกูทำเองกูข่มขืนในปุ้ยป้ายใครวะสรุปเปิดมาเป็นผู้กองเจดเซอร์ไพรส์ไม่น่าใช่หรอก มึงทำอะไรกูอีกกูก็บอกความจริงไปแล้วมึงปล่อยกูไปเถอะกูบอกความจริงมึงไปแล้วไง โอ้ my fucking god อ๋อไม่ใช่เขาอยู่ตรงนี้ หมอเหรอ ไอ้ยคุณผมว่าชุดคุณวันนี้เนี่ย มันดูอึดอัดไปนิดนึงไหม เรื่องของผม อย่างน้อยคุณถอดไทยให้ผมหน่อยได้ไหม ผมรู้คุณใส่มาทั้งวันแล้วผมถอดให้มา คุณเชื่อใจผมนิดนึงได้ไหม สักครั้งหนึ่งไปให้ผมช่วยมา เนี่ยมันใส่ขนาดนี้ไม่อึดอัดเลยเหรอ กดสัก1 เม็ดก็แค่เนี้ยหล่อเฟี้ยว พอใจคุณยังอะ ไปเพลงอะไรกัน คุณ ไฮ ในร้านมันไม่มีอะคุณแน่ใจใช่ไหมเราไม่ได้พลาดจุดไหนไป แล้วผมจะไปรู้ได้ไงครับคุณสารวัตร ผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะ พี่จะรู้ทุกซอกทุกมุมอะคุณเป็นไรครับ คุณเกิดอะไรขึ้นครับ ฆาตกรต่อเนื่องคือใครอ่ะ เริ่มรัดคิวแล้วเว้ยมืออะผู้กอง เชี่ย
จะรู้ได้ไงว่าไอ้ต้าแม่งจะมา คุณไม่ได้นัดต้าไว้เหรอ แล้วคุณจะมาที่นี่ทำไม ผมก็แค่มากินเหล้าปะผมก็มีเพื่อนกลุ่มอื่นนะเว้ย คนนี้คือใครวะทางเหรอ แล้วคุณรู้อะไรเรื่องจดหมาย Truth or Dare จดหมายอะไรอะ Truth or Dare บอกผมไม่รู้เรื่องไงทูตออเดย์ชื่ออะไร ทำไมเขากังวลนะเขาเครียดเขาคิดอะไรอยู่อะมันมองออกนะโอ้คนดีมากพวก คุณแน่ใจใช่ไหมครับ เลิศ ก็อย่างที่หนูบอกไปเลยค่ะ หนูแค่ออกไปซื้อถุงยาง แล้วทำไมถึงนานขนาดนั้น เกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ คือ หนูออกไปเอาถุงยางที่เพื่อนแล้วมันไม่มี หนูก็เลยออกไปซื้อค่ะ แล้วกลับมาเนี่ยไม่เจอใครเลยเหรอครับ ปุยฝ้ายด้วยนะตอนที่เขาพูด โอเคครับ ตอนที่เขาพูดมาก่อนแรกว่าข่มขืนปุยฝ้ายด้วย ร้านสะดวกซื้อที่ใกล้กับเราที่สุดอะห่าง 800 เมตร ก็เป็นไปได้ใส่ส้นสูงด้วย ผมว่าผู้หญิงที่ขายบริการคนนั้นน่ะไม่ได้โกหกเราหรอก ผมว่าก็อาจจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับ คุณได้เช็คกล้องวงจรปิดยัง เรียบร้อยครับสารวัตร แต่จุดเกิดเหตุเนี่ย มันมุมอับ ส่วนกล้องที่ใกล้ที่สุดเนี่ย ก็เสียไปเมื่อคืน เตรียมการไว้แล้ว ผมว่าเราต้องเปลี่ยนแผนใหม่ว่ะ เราจะปล่อยให้มันเร็วกว่าเราแบบนี้ทุกก้าวไม่ได้ ได้ครับ แต่คืนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ต้องกลับสถานเดียว ไป ผมไปส่ง ไปส่งผมที่หน่วยก่อน คุณบ้าปะเนี่ย กี่โมงกี่ยามแล้ว นอนน้อยเนี่ยตายเร็วนะครับคุณ จะนอนกี่โมง ตายกี่โมงก็เรื่องของผม เอามา ไม่ โอ้โหสารพัดไม่กล้าล้วงเลย อยากได้กุญแจใช่ปะนี่เลยครับ เอาเลย เขาจะไม่กล้า โอ้โหไม่กล้าดีโอ้ยโดนของกลางครับ พูดอะไรของคุณเนี่ย ไม่มีจรรยาบรรณอาชีพเลย ก็ผมเห็นคุณเครียดมาทั้งวันแล้วก็อยากให้คุณยิ้มหน่อย ไปเดี๋ยวผมขับเอง เร็วนะ รอสปอร์ตใจดีมีศีลธรรมแบบนี้เนี่ย ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เอาเถอะสารวัตรสู้ ได้ผลว่ะผมเปลี่ยนความคิดแล้ว ผมจะพาคุณไปโรงแรมให้คุณไปเก็บของ เก็บทำไม ๆคือพี่จะจีบกันไม่หยุดไม่พักอยู่อย่างนั้นกำลังคิดเรื่องอันนี้อยู่อะว่าแบบ คนเดินเกม ต้องทำความรู้จักเด็กกลุ่มนี้มันตั้งแต่แรกแล้ว ไปไหนอะนอนบ้านเหรอ อ้าวสารวัตรเอามาแค่นี้เองเหรอ หรือว่านอนที่ก ก็ อง ผมไม่รู้นี่จะไปกี่วันนะ ให้ขนมาทั้งบ้านเลยไหม โอ้ยสารวัตรไม่เชื่อใจผมบ้างเลยเหรอ ขนาดโรงแรม5 ดาวแบบเนี้ยยังทำให้สารวัตรนอนหลับสบายไม่ได้เลย แย่จริงๆเลยเนาะ
อย่างเงี้ยผมว่าต้องหาที่ใหม่ รับรองที่ใหม่เนี่ยสบายกว่าแน่นอน ที่ใหม่ที่คุณว่าเนี่ย คนเยอะหรือเปล่า ผมไม่ชอบคนเยอะ สารวัตรครับ ผมเนี่ยคนท้องที่นะ กรุงเทพตั้งแต่เกิด เดินไปไหนมีแต่คนรู้จักผม รับรองที่ใหม่เนี่ย private กับที่นี่แน่นอนครับ ไปไหมครับ แต่ผมมีบริการพิเศษด้วยเดี๋ยวผมถือให้ พาไปบ้านแหละใช่ปะ ตามมาเลยครับสารวัตร คุณตลกปะเนี่ย พาผมมาบ้านคุณเนี่ยนะ ไม่เอาอะผมกลับโรงแรมแล้ว เดี๋ยวครับสารวัตรลองนอนดูก่อนครับ ไหนก็อยู่โรงแรมเนี่ย คุณก็นอนไม่หลับอยู่แล้ว แถมตอนนี้เนี่ยก็ดึกมากแล้วด้วย อย่าเรื่องมากสิครับ แล้วถ้าผมนอนไม่หลับล่ะครับ ก็แค่กลับไปนอนโรงแรมที่เดิมพรุ่งนี้ ฮะ J7 Guest House ยินดีต้อนรับครับ เจด้วย คุณก็เอากับเขาด้วยเหรอ เขาบอกจะแบ่งค่าเช่าให้ ห้องของคุณคามินพร้อมแล้วนะครับที่ชั้น ส่วนค่าเช่านะครับ ผมคิดแค่ครึ่งเดียวของราคาโรงแรมครับ นี่ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะครับ ว่าแต่ค่าเช่าโรงแรมเท่าไหร่นะครับ 180,000 180,000 ก็ได้เลือกเซอร์วิส 5 ดาวเพราะผมไม่อยากทำอะไรเอง แล้วอีกอย่างผมจะได้ทำแต่งาน ที่นี่ก็เซอร์วิส5 ดาวเหมือนกันใช่ไหมครับถ้างั้น ผมคิดราคาคนกันเองนะครับ 50,000แล้ว ผมคิดคุณ40,000แล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ คิดซะว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ หมุนจากกระเป๋าผม ไปกระเป๋าคุณเลยดิ งั้นพรุ่งนี้ขนของที่เหลือมาเลยไหมครับ ผมยังไม่ได้ตกลงอะไรเลยนะครับ ผมขอลองทดลองนอนดูก่อนดีกว่า แต่ข้อแม้เนี่ย free breakfast free wifi no service charge ผมไม่พอใจผมออกตอนไหนก็ได้ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยคุณเป็นผู้เช่านะครับ ไม่ใช่สารวัตรอย่ามาข่มกันสิครับ ถึงจะวันเดียวหรือไม่กี่วันก็ตาม ไปร่างเอกสารสัญญามา เดี๋ยวนี้ไว้ใจใครไม่ได้มิจฉาชีพมันเยอะ โอเคครับ แฟร์คำพูดคำจาเนี่ย สมกับเป็นเด็กนอกดีนะครับ งั้นผมขอเซอร์วิสคุณตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับ ยังไม่ทานอะไรใช่ไหมครับ รับอะไรไหมครับ ผมไม่หิวครับ เดี๋ยวผมไปทำงานต่อ งั้นรับอะไรง่ายๆก่อนไหมครับ เชฟเจครับ ฮะ คืนนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ เมนูวันนี้นะครับ วัตถุดิบหลักเนี่ย มาจากท้องทะเลไทยที่ผสมผสานอาหารทุกภาคอย่างลงตัวครับผม ซึ่งนั่นก็คือ mackerel pasta with spicy anchovy sauce กับผักตามฤดูกาลครับ คืออะไรเหรอครับ ปลากระป๋องอะไร คืออะไรนะครับ ยำขนมจีน อ๋อ อะไรนะครับ ยำขนมจีน ขอตัวก่อนแล้วกันครับ เลิศไม่อร่อยนะไปได้ แล้วแต่งตัวผู้กอง ว้าว อ่านเช้าจากทางเราครับ ดังสวยมาก มันคือนอนหลับสบายไหมครับสารวัตร ก็ใช้ได้ครับ คือต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่แต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ พอดีต้องตื่นเช้ามาทำเบรคเฟาสต์ให้สารวัตรนะครับ แต่ว่า เฮ้ย แต่ง แต่ผม คิว ใส่กางเกงแล้วนะครับ พิซซ่า สารวัตรชิ้นไหนก็ดีนะครับ น่าจะต้องเห็นกันอีกบ่อย ผู้กอง ผมจะย้ายออก ๆสั่งผมไม่ได้นะครับที่เนี่ย
ยังไม่เซ็นสัญญาย้ายเข้าเลยนะครับ จะออกได้ไง เชิญครับ เพราะว่าเราเลยว่าวันๆกูต้องมาเจออะไรเนี่ย ตามสบายนะครับ เจมส์ขอคุยด้วยหน่อยดิ ทำไม เรื่องต้าเนี่ยมึงรู้แล้วใช่ปะ รู้แล้ว จริงๆ ก็ไม่ได้สนิทกันมาขนาดนั้นน่ะ ต้ามันสนิทกับแชมป์มากกว่า แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะตาย พี่ถามหน่อยดิ ต้ากับต้นกล้า สนิทกันไหม ผมไม่เคยเห็นมันสองคนไปเที่ยวด้วยกันนะ แล้วแค่ไปกินเหล้าอ่ะ ไม่เคยหรอ อย่างที่ร้านดริงก์มีอะ ที่ร้านดริงก์มี ต้นกล้าไม่น่าไปร้านดริงก์มีนะ มันบอกว่าแพงแล้วก็ไม่อร่อย ขาประจำก็มีแต่แชมป์กับต้า แล้วทำไมเจอใช่ปะก่อนเป็นต้นกล้าเนาะ แต่นี่มันนอกเวลางานนะ ไม่ตอบแล้ว ไปเรียนก่อนนะครับ ถ้าต้นกล้ามันไม่ชอบไปร้านดิ้งมี จะไปโผล่ที่นั่นทำไม ไม่รู้อะแต่เคสของต้า ผมว่าเราต้องเริ่มที่บ้านก่อนนะ มึง กูกลัวเหมือนกันนะเว้ยเอาดี แล้วพี่มึงเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมวะ ไม่อะเอาแต่ถามอย่างเดียว แล้วมึงได้เล่าอะไรให้พี่ยังฟังบ้างปะ กูไม่ได้พูดเลย เฮ้ยพวกมึง มีใครได้จดหมายทูออแดปะวะ แม่งคืออะไรวะ ตำรวจแม่งก็ถามกูแบบนี้ ตำรวจเหรอ แล้วตำรวจถามมึงได้ไงวะ กูก็แค่แวะไปแถวดิ้งมีอ่ะ ตำรวจแม่งเสือกจำกูได้ ก็เลยถาม ต้องไปที่ร้านทำไม แอปทรงไม่อยากไปแต่ไปจริงปะทุกคน ไปไหน กูลืม กูรับงานไว้ น่าสงสัยละ ก็เลยของแม่งวะ โคตรเท่อะโอ้โหเชี่ย เจ็ด มันเป็นเฮี้ยนี่ ไม่รู้ไหมบางทีผมก็เผลอคิดเข้าข้างฆาตกรมัน ถึงคนอื่นจะเฮี้ยแค่ไหนอะไม่มีใครมีสิทธิ์ทำตัวเป็นสารเตี้ย แล้วคุณเจอจดหมายทูออแดหรือยัง แม่ตาบอกว่าตามันเรียกบอกไป ผมก็อยู่แถวนี้แหละ
มันคือ เหี้ย สารเตี้ยจริงๆนะคิดเหมือนกันก็คิดนั่นแสดงว่าฆาตกรก็ต้องเล็งอยู่แล้วว่า เหมือนเขาคิดว่าตัวเองเป็นผู้ไปดุงความยุติธรรมอะไรเงี้ยประมาณนั้นปะแต่มันทำไม่ถูกต้อง ในกรณีเรื่องนี้มันเป็นประมาณนั้นคืออะไร สารวัตร อ๋อ ผมว่านี่ไม่ใช่ฆาตกรรมธรรมดาแล้ว คนร้ายมันน่าจะหมายหัว อยากเก็บทุกคนในกลุ่มนี้ แสดงว่าทุกคนต้องมีอะไรบางอย่างที่ปิดบัง แล้วก็เป็นนิสัยที่ไม่ดี แสดงว่าคนต่อไปต้องเป็นกล้าแน่นอน นี่ไง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะทุกคน รูปไม่ได้มีเจใช่ปะอุ้ยมีด้วยว่ะแล้วเจไปทำอะไรอ่ะ เขาจะซูมให้อ่านปะถ้าไม่ซูมจะขออนุญาตย้อนกลับไปอ่าน ไม่ซูมจริงด้วย ขออนุญาตนะทุกคน เชอรีนเบล จริงที่รู้เรื่องอะไรอ่ะ ของมึงหรือว่าฝันใช่มึงรู้ว่าไอ้แชมป์โกงซื้อของหรือว่าไม่มันหลอกฮะมึงรู้ว่าไอ้แชมป์โกงมึงรู้ว่าไอ้แชมป์โกงข้อสอบแต่มึงไม่ยอมมึงก็ยอมให้มันลอกมึงรู้ว่าไอ้ต้าผู้หญิงแล้วข่มขืนบางอย่างผู้หญิงแล้วข่มขืนนะรู้ว่าเบลทำร้ายเพื่อนผู้หญิงที่ไปยุ่งอะไรไม่รู้มันแต่ไม่พูดเพราะชอบอะไรไม่รู้มันเลยอะไรแลกเงินอะสุดท้ายอะโอเคเป็นคนที่รู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดก็เลยเครียดเหรอแต่นางไปแอบไปขโมยไปจุ๊บอะไรไม่รู้มานะแต่ดังโคตรเท่เลยว่ะลุกจุด ฮัลโหล เจ มึงได้จดหมายไหม มึงห้ามโกหกกู มึงจะอะไรนักหนาเนี่ย ถามถึงจดหมาย มึงเลิกคนตีแล้วตอบมา มึงได้จดหมายไหม ไม่ได้ มึงพอใจยัง แล้วมีเพื่อนมึงคนไหนได้จดหมายไหม กูไม่รู้ แค่นี้นะ เจ เจ เฮ้ย เชี่ย อย่างน้อยน้องคุณไม่ใช่รายต่อไปนะ แต่ก็โง่อย่างมันอาจจะโดนสอยตอนไหนก็ได้ ผมต้องกลับไปเคลียร์กับมัน คุณ นี่คือสิ่งที่ฆาตกรต้องการ ถ้าคุณทำแบบเนี้ย เดินตามเกมมันทันที คุณต้องอย่าให้ในสิ่งที่มันต้องการสิ แต่สิ่งที่สำคัญนะคุมเจ๊อยู่ในสายตาตลอดเวลา เพื่อความปลอดภัยนะ สารวัตรผมขอเปิดใจแล้วกันนะ เราสองคนจะหยุดเรื่องนี้ได้จริงๆใช่ไหม ถ้าเราสองคนร่วมมือกันนะยังไงก็จับคนร้ายได้ ผ
ผมเอาตำแหน่งผมเป็นเดิมพันเลยครับ ว้าว คุณเสื้อผ้าผมไปไหนหมด แล้วนี่อะไร ก็ชุดนอนไงครับ จริงในตู้เนี่ย คุณใส่ได้หมดเลยนะ ผมใจดี ส่วนเสื้อผ้าของคุณเนี่ย ผมจัดการซักให้เรียบร้อยแล้วครับ ผมจะใส่เสื้อผ้าตัวเองไปเอาเสื้อผ้าผมคืนมา นี่ผมเป็นเจ้าของบ้านนะครับคุณ ตอนคุณอยู่โรงแรมเนี่ยสักแห้งตัวละ1,000ใช่ปะงั้นอยู่บ้านผมคิดตัวละ300พอ โอเคไหมครับ ทำหน้าอย่างนี้ ปล้นกัน ถู ใช่ ใจดิ เสื้อผ้าผมอะต้อง handle with care ถ้ามันเสียหายอะผมจะคิดคุณตัวละ10,000 ไม่เสียหายหรอกครับ ตัวละ100,000ก็ได้ แต่ ไหล่ดังสวยว่ะ ผมขอใจด้วยร่างกายแทนนะครับ Hold up hold up hold up girl ไม่พอมั้ง อุ๊ย เลยเหรอพี่สาว สารวัตรครับ Don't worry นะครับสารวัตร everything ของสารวัตรเนี่ย ผม handle with care อยู่แล้วครับ What คือผมอยากรู้แรงจูงใจของฆาตกรครับว่ามันคืออะไรกันแน่ใครจะได้จดหมายเวลาต่อไป ผมก็แค่อยากทดสอบแชมป์อะว่ามันมีอะไรปิดบังเราหรือเปล่า ทีหลังนี้ก็ระวังหน่อยนะครับสารวัตร ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณขึ้นมาเนี่ย ผมจะอยู่ไงอะ ที่คุณอยากให้ผมไปนอนบ้านคุณนักหนาเนี่ยขาดความอบอุ่นเหรอครับ คุณจะมาช่วยเติมความอบอุ่นเหรอครับ มันแปลกอ่ะ มันแปลกตรงที่ว่าทำไมผู้กองมันลุกเร็วจังวะ คือมันมีแว็บหนึ่งที่ผมคิดว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่คิดถึงเรื่องเฟลิร์ตเรื่องแบบว่าจีบกันอะไรเงี้ย สิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้คือผู้กองอ่ะ ชีมันมี hidden agenda อย่างที่เราพูดแน่นอน หรือว่าชีกำลังไปเห็นอะไรบางอย่าง หรือว่ารู้อะไรบางอย่างว่าความปลอดภัยของสารวัตรคามินเนี่ยมันอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะต้องมี something การที่แบบจะดึงสารวัตรเข้ามาอยู่ คือการต้องทำให้เขาเนี่ยเปิดใจก่อน หรือว่าให้เขารู้สึกสนิทกับเรา หรือว่าเชื่อใจเราให้ได้ การเฟลิร์ตหรือว่าการเนี่ยก็คือการเข้าหาในรูปแบบของผู้กองเจดเพื่อกันให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ปลอดภัย แล้วก็อยู่ด้วยกันไป หรือเป็นเพราะว่าชอบจริง ๆ อยู่ๆก็ชอบอย่างนี้เหรอ เพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าบางครั้งมันดูเข้าหาเร็วมากๆเลยจนเรารู้สึกว่าฮะเดี๋ยวนะ อันนี้คือต้องการอะไรหรือว่า เราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้อะว่าคือเรื่องอื่นที่เขาเล่นด้วยกันมามันมาทรงนี้หมดเลยป่ะทุกคน เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นประมาณว่าคือพอผมดูเรื่องแรกผมก็ไม่รู้สไตล์ของคู่นี้ว่า ปกติเขาลุกเข้าหากันเร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย อันนี้ไม่รู้ไม่อาจทราบได้แต่ว่าถ้าให้ผมมองจริงผมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่บอกเราแหละ หรือว่าตัวละครอย่างสารวัตรเองอะก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่า EP นี้เนี่ยเขาจีบกันฉ่ำเลยนะ มันเห็นได้ชัดเจนอะหรือว่าตัวของสารวัตรคามินเองเนี่ยก็รู้สึกจีเพราะว่าไม่เห็นเขาเป็นทรงแบบปฏิเสธทรงแบบทำอะไรของกูเนี่ยอะไรเขาแอบมีทรงเล่นด้วยอยู่นะหรือว่าสงายมันเป็นสไตล์แล้วเนาะความรักอันนี้ไม่รู้อะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราเชื่อว่าแบบถ้าสมมติมันไม่เป็นเรื่องความรักจริงๆอะคือมันจะเกิดความรักก่อกันได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าเราก็คงต้องคิดไปในมุมนั้นแหละเนาะว่ามันคงต้องมีอะไรสักอย่างแหละคือผู้กองเจดอะชีมีสายเยอะมีคอนเนคชันเยอะแล้วชีอยู่มาก่อนชีน่าจะรู้อะไรสักอย่างแหละหรือว่าชีกำลังการซีนอยู่เพื่อไม่ให้ไปเหยียบเส้นทางเดียวกันกับชีแล้วทีนี้เนี่ยพอมาพูดถึงเรื่องคดีที่สืบกันอยู่เนี่ยพอมันเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องแล้วเนี่ยระหว่างดูช่วงหลังที่ผมนั่งหน้าเครียดผมนั่งคิดอยู่ว่าเจตนาของคนทำอะมันคืออะไรแล้วทำไมถึงต้องคู่แบบหมายถึงว่าแก๊งกลุ่มนี้เขามีกี่คนนะกลุ่มนี้มี8คนคดีเนี่ยคำว่าศาลเตี้ยเนี่ยน่าสนใจที่มันจะเป็นแบบนั้นแต่
ใครที่ทำตัวเป็นสารเตี้ยแล้วใครที่ได้รับผลกระทบจากแก๊งกลุ่มนี้มากที่สุดอันเนี้ยต้องไปดูเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีนิสัยที่ไม่ดีติดตัวเราไม่รู้ว่าฆาตกรเนี่ยเรียงลำดับจากอะไรความเจ็บปวดของเหยื่อที่มากที่สุดหรอหรือยังไงอันนี้เราไม่รู้หรือว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยความที่อย่างเขามาจัดการตัวของต้าก่อนเพราะว่าต้าน่ะด้วยนิสัยหรือว่าทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันร้ายแรงอยู่พอสมควรแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าแอบโหดร้ายกับผู้หญิงอยู่พอสมควรเนาะแล้วก็การเล่นยาของเขาด้วยเราไม่รู้ว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเลยได้เป็นคนแรกหรือเปล่าที่เสียชีแล้วปุยฝ้ายแล้วปุยฝ้ายเสียชีทำไมหรือว่าสมมตินะการที่ปุยฝ้ายเสียชีก่อนถ้าสมมติว่าเราวางกลุ่มแก๊งนี้เนี่ยเป็นการเข้าไปสู่โหมดของการโดนสารเตี้ยเพราะว่าทุกคนมีนิสัยไม่ดีติดตัวทุกคนนะเน้นย้ำว่าทุกคนแล้วก็ทีนี้เนี่ยถ้าเราพูดอย่างนี้แล้วตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาเรียงลำดับจากอะไรพฤติกรรมคนที่โหดร้ายที่สุดหรือเปล่ามันมีแว็บหนึ่งที่ผมคิดว่าแล้วถ้าเราพูดอย่างเงี้ยเราอาจจะมองว่าต้าคือคนแรกที่โดนฆาตกรรมที่ดูโหดร้ายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือปุยฝ้ายใช่ไหมผมคิดอย่างหนึ่งว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่ฆาตกรเนี่ยถามต้าว่าข่มขืนปุยฝ้ายหรือเปล่ามันเลยทำให้ผมคิดไปว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ตัวของปุยฝ้ายไปอยู่ในจุดที่โดนต้าข่มขืนวางยานอนหลับมันอาจจะเป็นการวางยานอนหลับก็ได้หรือในตัวของปุยฝ้ายเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมี something secret เหมือนกันก็อาจจะไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือมันติดตรงที่บอกว่าทุกคนโดนขีดหน้าเว้ยมันก็เลยทำให้เราคิดว่าแล้วปุยฝ้ายเขามีพฤติกรรมอะไรถ้าสมมติว่าอันนี้คือเคสแรกที่ผมคิดว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ร้ายๆอยู่เหมือนกันแบบว่าก็คบกับแชมป์อยู่นะแต่ก็ไปทำอย่างอื่นแต่ข้อสันนิษฐานอันนี้เนี่ยมันจะขัดกับการที่ฆาตกรมาถามว่าข่มขืนปุยฝ้ายเหรอนั่นแสดงว่าปุยฝ้ายต้องเป็นวิกติมเป็นเหยื่อที่ได้รับความเสียหายแล้วก็อาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างความเสียใจความรู้สึกหรือว่าสูญเสียตัวตนอะไรบางอย่างไปมันทำให้กลายเป็นว่าสารเตี้ยคนนี้เนี่ยต้องมาจัดการตัวของตาผมอยากรู้ว่าฆาตกรมันคิดว่ายังไงวะมันคือตอนเนี้ยที่มันมองได้คือผมอาจจะมองว่าการที่เขามายุ่งกับเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าข้อสันนิษฐานแรกนะคือการที่เขาเนี่ยเป็นใครไม่รู้สักคนแหละที่สมมติว่ารับว่าจ้างเล่นทูตออแดร์หรือว่าเป็นคนที่เอาภารกิจทูตออแดร์เนี่ยมาบังหน้าแล้วไปฆ่าคนก็คือได้รับข้อความเมสเซจมาว่ามีเด็กกลุ่มนี้เนี่ยที่ถูกร้องเรียนมาบ่อยๆว่าแบบชอบทำพฤติกรรมที่ไม่ดีก็เลยแบบว่าออกทำภารกิจตามเก็บเด็กทูตออแดร์หรือข้อสันนิษฐานที่2เนี่ยคือการที่คนนั้นน่ะที่มาเป็นฆาตกรเนี่ยคือคนที่ได้รับผลกระทบจากการทำพฤติกรรมที่ไม่ดีของคนกลุ่มนี้แล้วก็เลยอยากตามเก็บฆ่าแล้วเป็นการเอาคืนที่ทำให้เห็นว่าฉันเล่นเกมเหนือนะมีสงครามประสาทขึ้นมาทำให้คนในกลุ่มนี้รู้สึกกระวนกระวายรู้สึกแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงรู้ไส้ในเราหมดเลยแบบนี้แล้วเขาก็เลยลุกขึ้นมาสู้เนาะแล้วก็เริ่มฆ่าคนเหล่านี้โดยการปิดบังตัวตนมันเลยทำให้กลายเป็นว่าสมมุตินะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เปิดหน้ากากออกมามันจะมีคำพูดที่เราจะคิดว่าตัวละครคนนั้นที่เป็นฆาตกรจะพูดว่าพวกมันตายไปแล้วก็ไม่ดีหรอเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรที่ดีประมาณนั้นหรือเปล่าเพราะว่ากลุ่มพวกนี้มันก็ไม่ใช่คนดีอะไรเงี้ยพอพูดอย่างนี้แล้วยิ่งอยากรู้ว่าเจมันทำอะไรวะน้องของพี่เจดน่าสนใจเพราะว่าเขาปูมาเป็นแบบน้องชายของตำรวจแล้วเป็นตำรวจที่ดีด้วยแล้วก็ไม่รู้เนาะว่าคบคนผ่านพันพาไปหาผิดหรือเปล่าแต่เนี่ยตอนคนต่อไปคือกล้าใช่ไหมต้นกล้าใช่ไหมเพราะว่าต้าเสียชีไปแล้วกล้าคือคนที่รู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดถ้าคนนี้เสียชีไปเนี่ยแสดงว่าข้อมูลมันก็ต้องหายไปเยอะอยู่พอสมควรนั่นแสดงว่า Imposter น่าจะอยากฆ่าคนนี้เพราะว่ามีโอกาสสูงที่ข้อมูลจะรั่วไม่สิเพราะว่าข้อความที่เขาเขียนขู่คือการที่บอกว่าทำไมมึงไม่พูดว่าคนพวกนี้มันไม่ดีแค่ไหนแล้วมันทำพฤติกรรมอะไรไม่ดีบ้างมันคือข้อความเหล่านั้นสารเหล่านั้นที่เขาต้องการให้ตัวของอ่ต้นกล้าเนี่ยสื่อสารออกไปแต่มันไม่ยอมพูดไงเพราะว่ามันโดนเงินปิดปากประมาณนั้นปะหรือว่าอะไรประมาณนั้น ว่ะสนุกนะคือจริงๆตอนนี้เราต้องหาก่อนว่าแรงจูงใจของฆาตกรมันเกิดจากอะไรเราจะได้หาได้ว่าการลงมือทำครั้งนี้น่ะมันเป็นเพราะอะไรแล้วเราจะได้เข้าใจสเต็ปคือเราต้องคือตอนเนี้ยที่คิดว่าเราต้องรอดูต่อไปนะคือแรงจูงใจของฆาตกรที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรแล้วการเลือกฆ่าเหยื่อน่ะเลือกจากอะไร
มันมีเหตุผลอะไรที่ต้องเรียงลำดับแบบนี้อะไรเงี้ยแต่คนที่เป็น Truth or Dare เราไม่รู้เลยว่าเป็นใครเนาะตัวละครที่ปรากฏมาเนี่ยเรามองว่าเด็กในแก๊งนี้เนี่ยไม่น่าใช่ละการทิ้งหลักฐานของ Truth or Dare เนี่ยไม่มีทางอยู่แล้วเขาอำพรางตัวได้ดีมากมันจะเป็นคนนอกบุคคลต่อไปก็ได้กล้องวงจรก็เสียตามระบบใช่ไหมมันเสียใช่ปะในงานปาร์ตี้นั้นมันเสียเปล่าวะจำไม่ได้วะตัวละครที่มันโผล่ออกมาทั้งหมดที่เขามีซีนอะยังไม่มีใครน่าสงสัย ถ้าเป็นพี่สิงห์ที่เป็นหมอเหรอ แล้วทำไมพี่สิงห์ถึงต้องมาทำคดีนี้หรือว่าลองมาก่อเหตุนี้อะแต่ก็น่าสงสัยเพราะว่าเขาเป็นหมอที่สามารถเข้าถึงยาได้ แต่ไม่รู้ไงว่าถ้าเป็นเขาจริงๆคือมันเป็นตัวละครใหม่ที่ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วโดนยิงคำถามที่มันทำให้เราเอียงหัวว่าแบบทำไมสารวัตรคามินถึงถามแบบนั้นไปอะไรเงี้ยแต่เข้าใจว่าเป็นการถามเพื่อที่จะสืบนะ แต่มันก็มีแบบบางอย่างที่เรารู้สึกว่า อาจจะดูแปลกๆหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องรอดูต่อไปแหละ แต่ใดๆ EP เนี้ยดังคือเท่มากเลยอะยิ่งการใส่ชุดออกไปแบบสืบอะตอนที่แบบไปค้นหาหลักฐานที่บ้านตาโคตรเท่แต่เรื่องของชู้สาวเรารู้อยู่แล้วเนาะเราคุยกันตั้งแต่ EP แรกแล้วว่า คู่ของเชอรีนกับแชมป์เนี่ยอยู่แล้วเขาชู้สาวกันอยู่แล้วอย่างที่ตามที่เราคาดการณ์ไว้เนาะว่า ตรงนี้แต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่าในวันนั้นน่ะที่มันเกิดขึ้นว่าเขาทะเลาะอะไรกัน เราไม่รู้ว่าอย่างตัวของเชอรีนน่ะที่กังวลน่ะความว่ากลัวที่จะถูกเปิดเผยหรอว่าเขาเป็นคนแบบไหนโดยปกติแล้วมันมีโอกาสแต่ว่าสมมติว่าเขาอาจจะเคยทะเลาะกับปุยฝ้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันชักใยเข้ามาถึงตัวได้หมดเลยเนาะเพราะว่าเขาก็มีนิสัยที่ไม่ดีอยู่ตามที่เราอ่านซึ่งอาจจะไม่ได้ค่อยเข้าใจขนาดนั้นในการอ่านจดหมายที่เราเห็นตอนถ่ายอะไรเงี้ย ก็รอดูต่อไปก็แล้วกันคาดการณ์ไว้ประมาณนี้ว่าเราอาจจะอยากรู้ต่อไปว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ไม่ดีอะไร เราคิดว่าคอนเซปต์มันควรจะเป็นประมาณนี้ว่าการล่าเหยื่อหรือว่าการฆ่าคนเหล่านี้เนี่ยทุกคนมีนิสัยที่ไม่ดีคืออะไร อันนี้คือสิ่งที่อยากรู้การเลือกเหยื่อคืออะไรแรงจูงใจของฆาตกรที่ลงมือทำที่ใช้ Truth or Dare เป็นเกมเล่นเนี่ยคืออะไร อันนี้ต้องอยากรู้ต่อไปเนาะแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์การแบบว่าเอาสารวัตรมาอยู่ที่บ้านเนี่ย ผู้กองเจดเนี่ยมีเจตนาอะไรกันแน่ เราว่ามันไม่ใช่แค่การที่แบบต้องการความรักต้องการอะไรแค่นั้นหรอกคือถ้าเขารักกันมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องมีเงื่อนงำมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ยังซ่อนอยู่ ก็รอดู EP ต่อไปทุกคนดูแล้วเป็นยังไงบ้าง ขอพูด disclaimer ไว้นี่ก่อนว่ามันเป็นความคิดเห็นของผมหมดเลยนะ ผมไม่รู้ว่านิยายเป็นยังไง ผมไม่รู้ว่าทุกอย่างความจริงมันเป็นยังไง มันเป็นแค่มุมมองของการสังเกต แล้วก็การคาดการณ์ของผมเท่านั้นนะทุกคนถูกไม่ถูกไงเราก็เดากันไปเอาสนุกๆนะครับดูกันไปเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันยังไงก็คอมเมนต์ของทุกคนไว้ได้นะผมว่าทุกคนคิดยังไง EP นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกับ Dare You to Date วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย